มื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาช่องอับดุลไททูบของเราได้นำเสนอคลิปเรื่อง30สัตว์ประหลาดใต้ทะเลลึกที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตคลิปนั้นกล่าวถึงการทำงานของทีมนักวิจัยภายใต้โครงการ Ocean Census ที่เดินทางไปสำรวจที่หมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชบริเวณมหาสมุทรใต้ซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลมากและเต็มไปด้วยภูเขาไฟใต้ทะเลโดยใช้เรือวิจัย RV Falker 2 และหุ่นดำน้ำ ROV ที่ชื่อว่าซูบาสเตียนซึ่งสามารถดำดิ่งลึกลงไปได้ลึกถึง 4,500 เมตรพร้อมกับกล้องความละเอียด 4K เพื่อสำรวจสิ่งมีชีวิตที่ซ่อนอยู่ในความมืดมิดซึ่งในครั้งนั้นทีมงานสามารถเก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตกลับมาได้เกือบ 2,000 ชิ้นไม่ว่าจะเป็นฟองน้ำกินเนื้อฟองน้ำรูปร่างประหลาดที่มีปลายคล้ายกับลูกปิงปองมีตะขอขนาดเล็กไว้ดักจับเหยื่อที่ว่ายผ่านหรือหมึกโคลอสซอลที่ทีมสำรวจนั้นสามารถบันทึกภาพของลูกหมึกชนิดนี้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้สำเร็จที่ความลึก 600 เมตรซึ่งถือเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากมากครับเพราะที่ผ่านมาตลอด100ปีมนุษย์มักจะพบแค่จากซากที่เกยตื้นหรือซากที่อยู่ในท้องวาฬสเปิร์มเท่านั้นและมีการพบสิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดหลายอย่างคลิปนี้เราจะมาอัปเดตการทำงานของทีมสำรวจกันอีกครั้งครับว่าเป้าหมายของพวกเขาที่ตั้งเอาไว้ว่าจะค้นพบสิ่งมีชีวิตทางทะเลชนิดใหม่ให้ได้ 100,000 ชนิดภายในระยะเวลา10 ปีไปติดตามความคืบหน้าล่าสุดของพวกเขากันครับมหาสมุทรครอบคลุมพื้นที่มากกว่า70%ของพื้นผิวโลกและเป็นพื้นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตถึงกว่า90%บนดาวเคราะห์ดวงนี้มนุษย์เราสำรวจมหาสมุทรไปได้เพียงประมาณ20%เท่านั้นมีการประเมินว่าสิ่งมีชีวิตทางทะเลอีกราว 1-2 ล้านชนิดหรือคิดเป็นสัดส่วนสูงถึง90%ยังคงเป็นปริศนาและไม่ได้รับการบันทึกทางวิทยาศาสตร์เพื่ออุดช่องโหว่ของความไม่รู้โครงการ Ocean Census จึงได้ถูกจัดตั้งขึ้นโดยการริเริ่มของมูลนิธินิปปอนและองค์การเน็กตอนโครงการนี้มีเป้าหมายในการค้นพบสิ่งมีชีวิตทางทะเลชนิดใหม่ให้ได้ 100,000 ชนิดภายในระยะเวลา10 ปีซึ่งหนึ่งในพื้นที่เป้าหมายสำคัญของการสำรวจนี้คือ Bounty Trough ซึ่งเป็นร่องแยกตัวทางธรณีวิทยานอกชายฝั่งเกาะใต้ของประเทศนิวซีแลนด์พื้นที่แห่งนี้เป็นระบบเส้นทางตะกอนที่อาจยาวนานที่สุดในโลกซึ่งก่อตัวมาตั้งแต่ยุคพาเลโอซีนการสำรวจมหาสมุทรลึกต้องต่อสู้กับขีดจำกัดของมนุษย์และธรรมชาติบนเรือวิจัย RV ตังการัวของสถาบันวิจัยน้ำและชั้นบรรยากาศแห่งชาตินิวซีแลนด์หรือนีวาทีมนักวิทยาศาสตร์และลูกเรือจำนวน37ชีวิตต้องทำงานตลอด24ชั่วโมงโดยแบ่งเวรผลัดกันทำงานกะละ12ชั่วโมงพวกเขาต้องเผชิญกับสภาพอากาศที่เลวร้ายคลื่นยักษ์ที่สูงถึง 6-8 เมตรและกระแสลมแรงระดับ50น็อตซึ่งทำให้เรือโครงเคลงอย่างรุนแรงทีมงานหลายคนมีอาการเมาคลื่นและไม่สามารถส่องกล้องจุลทรรศน์ได้ความท้าทายที่แท้จริงคือแรงดันใต้มหาสมุทรโดยการทำงานที่ความลึกระดับ 4,000 ถึง 4,800 เมตรต้องใช้วิศวกรรมขั้นสูงทีมงานได้ส่งระบบกล้องถ่ายภาพลากจูงน้ำลึก DTIS ลงไปสำรวจพื้นกระทะสมุทรแต่เมื่อกล้องลงไปถึงระดับ 4,670 เมตรสัญญาณก็ขาดหายไปและเมื่อดึงอุปกรณ์กลับขึ้นมากระบอกไทเทเนียมที่หุ้มกล้องวิดีโอก็ถูกแรงดันมหาศาลบีบอัดจนแบนราบรวมไปถึงทีมวิศวกรต้องออกแบบกับดักปลาแบบพิเศษที่มีพื้นลวงตาเพื่อหลอกล่อให้ปลาทะเลลึกว่ายเข้าไปติดกับดักโดยไม่รู้ตัวเพียงปีเดียวโครงการ Ocean Census สามารถระบุสายพันธุ์ใหม่ได้ถึง 1,121 ชนิดการค้นพบที่โดดเด่นคือฉลามผีหรือไคแมราที่ค้นพบที่ความลึก 802-838 เมตรจากการสำรวจในอุทยานทางทะเลคอรัลซีในออสเตรเลียมันมีผิวเรียบไร้เกล็ดเป็นปลากระดูกอ่อนที่มีสายวิวัฒนาการแยกออกจากฉลามและปลากระเบนมาตั้งแต่400ล้านปีก่อนซึ่งเก่าแก่กว่าไดโนเสาร์อีกหนึ่งการค้นพบคือหนอนในปราสาทแก้วหรืออัลฮูซิเอลลายาบุกิอิพบที่ความลึก791เมตรบริเวณแนวภูเขาไฟใต้น้ำชิชิโยะในญี่ปุ่นหนอนโพลิคิดชนิดนี้สร้างรังอยู่ภายในช่องว่างของฟองน้ำแก้วที่มีโครงสร้างเป็นผลึกซิลิก้าโปร่งแสงนอกจากนี้ในคลิปที่แล้วถ้าใครยังจำได้ก็ยังมีฟองน้ำลูกบอลมรณะหรือคอนโครคาเดียพบที่ความลึก 3,600 เมตรใกล้หมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชแตกต่างจากฟองน้ำทั่วไปโดยฟองน้ำชนิดนี้วิวัฒนาการตัวเองเป็นนักล่ากินเนื้อโครงสร้างเป็นทรงกลมคล้ายลูกบอลปกคลุมด้วยหนามตะขอขนาดเล็กจิ๋วเมื่อมีเหยื่อลอยมาติด
มันจะโอบล้อมและย่อยสลายเหยื่อเพื่อเป็นอาหารอีกทั้งยานสำรวจใต้น้ำของสถาบันสมุทรศาสตร์ชมิดสามารถบันทึกภาพเคลื่อนไหวของหมึกโคลอสซอลมิโซนีโคทิวทิสแฮมินโทไนวัยอ่อนที่ยังมีชีวิตอยู่ในถิ่นที่อยู่ธรรมชาติที่ความลึก600เมตรได้เป็นครั้งแรกในรอบ100ปีที่มีการตั้งชื่อสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่หนักที่สุดในโลกชนิดนี้มีลำตัวกึ่งโปร่งแสงและดวงตาเหลือบสีรุ้งพร้อมตะขอคมกริบกลางแขนทั้ง8Boring Sea Anemone ดอกไม้ทะเลชนิดขุดรูเป็นสายพันธุ์หายากที่แยกตัวออกมาอยู่โดดเดี่ยวมันจะฝังตัวอยู่ในตะกอนทรายเนื้อละเอียดตามรอยแยกในเขตน้ำขึ้นน้ำลงลึก 0.5 ถึง 4 เมตรความจริงตัวอย่างนี้ถูกเก็บได้ตั้งแต่ปี 2010 ที่อาร์เจนตินาแต่ใช้เวลาศึกษานานนับทศวรรษกว่าจะระบุสายพันธุ์ได้ในตอนนี้ริบบอนวอร์มหนอนริบบิ้นเป็นหนอนขนาดเล็กยาวไม่ถึง3เซนติเมตรจากติมอร์เลสเตมีสีสันสะดุดตาเพื่อเป็นสัญญาณเตือนนักล่าว่ามันมีสารพิษป้องกันตัวซึ่งสารพิษนี้มีศักยภาพที่นักวิทยาศาสตร์กำลังนำไปวิจัยเพื่อรักษาโรคอัลไซเมอร์และโรคจิตเภทราบโกปี้ปลาบุกระถูกพบในแนวปะการังทะเลคอรัลซีมีขนาดตัวเพียงไม่กี่มิลลิเมตรโดดเด่นด้วยสีพีชสีเหลืองและสีส้มซึ่งต่างจากสายพันธุ์อื่นในออสเตรเลียที่มักจะเป็นสีเขียวและมีจุดสังเกตสำคัญคือเส้นรัศมี7เส้นรอบม่านตามิสซูรีริชซีเพนปากกาทะเลพบที่ความลึก805เมตรบริเวณหมู่เกาะเซาท์แซนด์วิชแม้จะดูคล้ายขนนกโบราณแต่แท้จริงแล้วคือปะการังแบบอาณานิคมมันใช้ระบบกล้ามเนื้อยึดเกาะตัวเองเข้ากับตะกอนดินใต้ทะเลแทนการเกาะติดกับโขดหินซีเคปชริมกุ้งถ้ำทะเลเป็นกุ้งสายพันธุ์ใหม่ที่มีลวดลายสีส้มสดใสถูกค้นพบที่ถ้ำทะเลที่ความลึก 15-35 เมตรใกล้เมืองมาแซร์ประเทศฝรั่งเศสพิสูจน์ให้เห็นว่ายังมีการค้นพบทางทะเลที่สำคัญอยู่ในทวีปยุโรปมหาสมุทรทั่วโลกกำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอุณหภูมิผิวน้ำทะเลพุ่งสูงทำสถิติภาวะทะเลเป็นกรดเพิ่มขึ้น30%ในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตที่มีเปลือกแคลเซียมคาร์บอเนตโดยตรงและระดับออกซิเจนในน้ำกำลังลดลงรวมไปถึงปะการังซึ่งเป็นแหล่งรวมความหลากหลายทางชีวภาพกำลังเสื่อมโทรมอย่างหนักข้อขวดของวงการวิทยาศาสตร์ทางทะเลคือกระบวนการทางอนุกรมวิธานแบบดั้งเดิมซึ่งต้องใช้เวลาเฉลี่ยถึง 13.5 ปีนับตั้งแต่เก็บตัวอย่างสิ่งมีชีวิตได้จนถึงการตีพิมพ์ตั้งชื่อวิทยาศาสตร์อย่างเป็นทางการความล่าช้านี้ทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากอาจสูญพันธุ์ไปก่อนที่มนุษย์จะได้รู้จักและเมื่อไม่รู้จักในทางกฎหมายก็ไม่สามารถร่างนโยบายเพื่อปกป้องพวกมันได้ดร.มิเชล เทเลอร์หัวหน้าฝ่ายวิทยาศาสตร์ของ Ocean Census ได้กล่าวเตือนไว้ว่าสิ่งมีชีวิตนับพันชนิดตกอยู่ในขุมนรกทางวิทยาศาสตร์เพราะจังหวะการค้นพบของเราตามไม่ทันวิกฤตที่จะเกิดขึ้นวิทยาศาสตร์การสำรวจสมุทรศาสตร์ถูกยกระดับเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีอัจฉริยะนำไปสู่แนวคิดไซเบอร์อนุกรมวิธานยานพาหนะใต้น้ำอัตโนมัติหรือ AUV ถูกส่งลงไปพร้อมกับระบบ Convolutional Neural Network ซึ่งเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่ถูกฝึกฝนให้จดจำรูปแบบและสีและรูปร่างของปลาและปะการังเทคโนโลยีเหล่านี้สามารถแยกแยะสายพันธุ์ใต้ทะเลด้วยความแม่นยำที่สูงกว่า94%ทำให้ประมวลผลวิดีโอใต้น้ำได้เร็วกว่ามนุษย์หลายเท่าตัวเทคโนโลยี DNA สิ่งแวดล้อมหรือ eDNA ทำให้หุ่นยนต์สามารถดูดน้ำทะเลผ่านตัวกรองเพื่อดักจับสารพันธุกรรมที่สัตว์ทะเลทิ้งไว้ในน้ำช่วยให้ตรวจพบสิ่งมีชีวิตหายากที่ซ่อนตัวอยู่ได้โดยไม่ต้องจับตัวมาสถาบัน Embari ได้เริ่มการสอนปัญญาประดิษฐ์ด้วยแอปพลิเคชันเกม Phantomverse ที่ให้คนทั่วไปกว่า 14,000 คนทั่วโลกช่วยกันติดป้ายกำกับภาพถ่ายสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลกว่า 7 ล้านภาพโครงการ Ocean Census ได้เปิดตัวแพลตฟอร์มข้อมูลดิจิทัล Ocean Census Nova เพื่อจัดการข้อมูลแพลตฟอร์มนี้อนุญาตให้นักวิทยาศาสตร์ในเครือข่ายกว่า 1,400 คนจาก 85 ประเทศอัปโหลดข้อมูลของสิ่งมีชีวิตที่ถูกประเมินเบื้องต้นว่าเป็นพันธุ์ใหม่ขึ้นสู่ระบบในสถานะค้นพบแล้วได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วันข้อมูลประกอบด้วยพิกัดความลึกภาพถ่ายและจุดเด่นทางสันฐานวิทยาทำให้องค์กรระดับโลกสามารถนำข้อมูลไปใช้อ้างอิงในการปกป้องพื้นที่ทางทะเลได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้กระบวนการตั้งชื่อเสร็จสมบูรณ์
การค้นพบสิ่งมีชีวิตเหล่านี้คือเรื่องของความอยู่รอดนิเมอร์เทียหรือหนอนริบบิ้นสีสดใสที่ค้นพบในติมอร์เลสเตมีสารพิษเฉพาะตัวที่นักวิทยาศาสตร์กำลังศึกษาเพื่อนำไปพัฒนาเป็นยารักษาโรคอัลไซเมอร์และโรคจิตเภทปะการังและฟองน้ำหลายชนิดผลิตสารเคมีที่ใช้รักษามะเร็งดังนั้นทุกสายพันธุ์ที่สูญหายไปอาจหมายถึงการสูญเสียยารักษาโรคที่สำคัญที่สุดในอนาคตข้อมูลจากการสำรวจถูกนำไปใช้เป็นรากฐานสนับสนุนข้อตกลงทางกฎหมายที่สำคัญคือสนธิสัญญาทะเลหลวงและกรอบเป้าหมาย 30-30 ของคุณหมิงมอนทรีออลที่ตั้งเป้าปกป้องพื้นที่มหาสมุทรให้ได้30%ภายในปี 2030 โอลิเวอร์สติทผู้อำนวยการของ Ocean Census ระบุว่ามนุษย์ใช้จ่ายเงินหลายพันล้านเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคารแต่การค้นพบสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่บนโลกใช้ต้นทุนน้อยกว่ามากคำถามคือเราจะรับผลกระทบจากการละเลยนี้โดยไม่ค้นหาพวกมันได้หรือเปล่านั่นเองครับผลิตภัณฑ์นี้มีส่วนผสมของ CBD และน้ำมัน MCT ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื้อรังครับ CBD Daily Oil สามารถใช้ได้ทั้งในเวลากลางวันเพื่อช่วยเพิ่มสมาธิในการทำงานและในเวลากลางคืนเพื่อช่วยให้ผ่อนคลายก่อนนอน 1-2 ชั่วโมงครับจากเสียงผู้ใช้ที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานพบว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์อย่างต่อเนื่องอาการปวดหลังนั้นลดลงอย่างเห็นได้ชัดครับคิดว่า CBD มีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกอย่างไรลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ครับ